นี่คือเครื่องกรองน้ำ RO ทั่วไปที่สเปคบอกว่ากรองน้ำได้75แกลลอนต่อวันหรือ277ลิตรต่อวันแปลว่าน่าจะใส่ถัง200ลิตรได้สบายเครื่องกรองน้ำ RO นี้เป็นแบบแขวนผนังน้ำหนักประมาณ3กิโลกรัมห้อยด้วยน็อต2ตัวได้สบายแล้วเปลี่ยน3ทางมาเป็นข้องอเพื่อตัดถังน้ำเก็บแรงดันออกเพราะว่าเราจะเก็บน้ำไว้ในถัง200ลิตรแทนถึงแม้ว่าระบบกรองน้ำ RO ที่มีการกรองแบบออสโมซิสย้อนกลับผ่านเยื่อเมมเบรนความละเอียด 0.001 ไมครอนกรองได้ถึงโมเลกุลของสารละลายที่อยู่ในน้ำและเชื้อโรคความสะอาด 95% แต่ยังเหลืออีก 5% ที่เชื้อโรคอาจเล็ดลอดหลบหนีออกมาได้จึงต้องมาผ่านการฆ่าเชื้ออีก 99.5% จากหลอด UV 12 วัตต์ระบบไฟฟ้าใช้เบเกอร์220โวลต์10แอมป์และตัวป้องกันแรงดันไฟฟ้า40แอมป์จ่ายให้กับสวิตช์ลูกลอยไฟฟ้าทำหน้าที่เปิดปิดเครื่องกรองน้ำและหลอด UV 12 วัตต์ทดสอบกรองน้ำ1ลิตรใช้เวลา3นาทีและน้ำทิ้ง1ลิตรอันนี้ขึ้นอยู่กับความสะอาดของน้ำและอายุไส้กรอง RO น้ำทิ้งก็เก็บไว้ทำประโยชน์ล้างจานได้อยู่นะครับเปิดใช้งาน4ชั่วโมงอุณหภูมิร้อนที่สุดคือมอเตอร์ปั๊ม58องศาเซลเซียสก็จะเป็นครั้งแรกเท่านั้นนะครับที่ต้องทำงาน10ชั่วโมงครั้งต่อไปก็ไม่เกิน3ชั่วโมงส่วนทัมเมอร์ใช้ตั้งเวลาเปิดหลอดฆ่าเชื้อ UV 30 วัตต์ในถังเก็บน้ำ15นาทีทุกๆ3ชั่วโมงเพื่อฆ่าเชื้อโรคอีก 0.5% ที่อาจจะขยายพันธุ์แพร่ลูกแพร่หลานในถังให้สิ้นซากและระวังอันตรายจากแสง UV ด้วยนะครับแม้ว่าจะเป็นหลอด UV ตู้ปลาแต่ก็เป็นรังสี UVC 280 นาโนเมตรจริงแท้แน่นอนขนาดผมถ่ายคลิปไม่กี่นาทีต้องกลับไปนอนร้องไห้เลยต้องใช้ถังที่ทึบแสงนะครับเหตุที่ต้องสะอาดขนาดนี้เพราะจะเป็นน้ำดื่มให้กับเด็กนักเรียนอนุบาลประถมได้ดื่มน้ำสะอาดเพื่อเติบโตเป็นอนาคตของชาติต่อไป